ขอถามชื่อก่อนครับ ชื่อเล่นชื่อปูเป้ค่ะชื่อในวงการชื่ออาปาเย่ พอดี ชื่อปูเป้ค่ะ น้องปูเป้คือใครนิยามตัวเองได้ไหม คือผู้หญิงคนหนึ่งที่เริ่มรักตัวเองมากขึ้น หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบแย่ๆในชีวิต ก็เลยกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้มแข็งมากขึ้น เหตุการณ์แย่ๆนี่ก็คือ เหตุการณ์แย่ๆก็คือมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้เสียใจมากๆจากการที่พอเราโตขึ้นแล้วเรามองกลับมามันคือการที่เราไม่รักตัวเองใช่ทีนี้พอเราเจอเหตุการณ์นั้นมาปุ๊บมันก็ทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นใช่ มันคือเหตุการณ์อะไรแชร์ได้ไหม ได้ก็คือเหตุการณ์คือแบบว่าอกหักอะไรอย่างนี้แหละ ไม่ได้อกหักแหละก็ใช่ไหมก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็เลิกกันแต่ว่าไม่ได้เลิกกันด้วยเรื่องที่แย่เขามีคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราแบบต่างโตขึ้นแล้วก็เราเหมือนความคิดทัศนคติไม่ค่อยตรงกันดูตอนแบบนางเอกเวอร์เนาะใช่ คือแบบเจอคติแบบมันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอแบบโกอพาร์ตอย่างเงี้ยเหรอ คือไม่ได้สำหรับเรายิ่งโตขึ้นเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันจะต้องเขาเรียกว่าอะไรก้าวไปข้างหน้าถูกต้องไหมพี่แต่สำหรับในมุมมองของเขาก็รู้สึกว่าการที่มีความสุขในทุกๆวันแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วไม่เห็นจะต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรเลยแต่สำหรับเรารู้สึกว่าการที่เราก้าวหน้าการที่เราเก่งขึ้นการที่เราพัฒนาตัวเองขึ้นเงี้ยมันจะทำให้ตัวเองดีขึ้นชีวิตดีขึ้นอะไรเงี้ยเรามองแบบเนี้ยแต่สำหรับเขามันมองค่อนข้างที่จะต่างกันอ๋อคือเหมือนแบบเรามีเป้าหมายใช่ไหมแต่เขาไม่มีใช่มันก็เลยตอนนั้นเราเป็นเด็กเราก็ยังมันก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอเริ่มโตแล้วอนาคตมันก็สำคัญแต่เขาก็มองว่าที่เป็นอยู่เนี่ยมันก็ดีมากแล้วอะไรเงี้ยใช่แล้วใครเป็นคนบอกเลิก อุ๊ยใครเป็นคนบอกเลิกหรอเป็นการบอกเลิกเป็นการเลิกกันที่ไม่ได้มีการบอกเลิกเลยเอามีด้วยเหรอไม่ได้มีการบอกเลิกแค่ทะเลาะกันแล้วเขาก็หายไปเขาหายไปจากเราเองแล้วเขาก็บล็อกเราทุกช่องทางเลยเอาขนาดนั้นเลยเหรอใช่ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตมันเป็นเรื่องที่ขำมากแต่เขาเล่นใหญ่มากเพราะทุกครั้งมันจะเป็นเราที่เราง้อเขาหรือเป็นเราที่เรายอมเขาตลอดอะไรเงี้ยแต่พอครั้งเนี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ไม่อยากทนแล้วอะไรเงี้ยใช่เขาไปโอเคเราไม่ได้ผิดนะคุณทำเองคุณเลือกเองคุณบล็อกเราเองแล้วเขากลับมาในเวลาที่แบบมันนานมากอะพี่1 เดือนเขากลับมาขอคืนดีแล้วตอนนั้นก็ไม่เนี่ยเราพอเราตัดใจเราใช่อยู่ไปเองแล้วก็กลับมาเองใช่มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเวลาทะเลาะกันเขาจะหายไปเป็นประมาณแบบเดือนอย่างเงี้ยจะกลับมาเราก็ยังแบบโอเคไม่เป็นไรเราให้อภัยได้ใช่มันเป็นอย่างนี้หลายครั้งมากจนเขาก็คิดว่าครั้งนี้มันก็คงจะเป็นแบบนั้นก็แค่มาง้อก็กลับมาคืนนี้แต่เราเปลี่ยนไปแล้วไงเราโตขึ้นอะไรเงี้ยเราคิดมากขึ้นก็สตรองขึ้นใช่กลายเป็นว่ามันเลิกกันโดยที่ไม่มีการบอกเลิกใช่ไม่ได้การบอกเลิกเพราะไม่มีโอกาสได้บอกเลิกกันเขาบอกเข้าใจไม่หรอกแต่ก็ไม่ได้เสียใจขนาดนั้นแต่ถามว่าคบกันนานไหมคบกันนานนะนานเท่าไหร่ประมาณ 7-8 ปีโอ้ 7-8 ปีใช่ไฮสคูลสวีทฮาร์ทใช่นั่นแหละก็เลยแบบตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าตัวเองที่บอกว่าตัวเองไม่มีค่าเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเป็นแบบหนุ่มฮอตคนชอบเยอะเขาหล่อจังเวลาเราไปเดินกับเขารู้สึกว่าเราแบบไม่มีค่าเลยแบบเดินไปอ่ะคนมองอ่ะคุณไม่ได้มองเราอ่ะเขามองแฟนของเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราแบบไม่สวยไม่อยากเดิน
แบบบางทีอะเราไม่อยากเดินกับเขาหรือบางทีเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สวยเงี้ยหรือเขาใช่มันเป็นการกระทำเขาที่ทำให้รู้สึกว่าเราอะไม่กล้าเดินกับเขาเพราะเขาเขาหล่ออยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแบบทางนั้นก็เป็นแบบผู้หญิงปอนๆอะไรอย่างเงี้ยนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวกางเกงบอลเกงบาสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่หลายๆอย่างเขาทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีค่าหมายถึงว่าเราอะเหมือนเราไม่มีค่าจริงๆแล้วเราก็ทำตัวไม่มีค่าจริงๆถ้ามองกลับไปแล้วเรามองเห็นตัวเองในอดีตอะมันเหมือนเราไม่มีค่าแล้วมันเหมือนเราเป็นของตายนี่รู้สึกแบบนั้นจริงๆมันดูไม่เฮลตี้เลยเนาะใช่แต่ตอนนั้นถามว่าออกกำลังกายไหมออกกำลังกายนะสุขภาพข้างในแข็งแต่ว่าแบบไม่เฮลตี้กับจิตใจใช่ร่างกายเนี่ยแข็งแรงมากแต่ว่าแบบด้านจิตใจนี่คือแบบไม่ได้เลยแปลว่ารู้สึกดีใจใช่ไหมที่ผ่านมาได้ใช้เวลานานไหมแบบทำใจมันทำใจมาสักระยะหนึ่งแล้วเพราะเริ่มมันความคิดไม่ตรงกันหลายๆอย่างใช่มันก็ทำใจมาสักระยะหนึ่งแล้วมันถึงเวลาที่มันถึงเวลาของมันนะพี่มันก็เลยไม่ได้รู้สึกเจ็บขนาดนั้นเพราะมันเคยเจ็บมามากแล้วใช่หลายๆเรื่องใช่แต่พอมันเลิกกันจริงๆมันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแต่ว่าก็ต้องขอบคุณที่ทำให้เราเขาเรียกอะไรกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นใช่ก็มองในแง่ดีนะเราก็ยังมองในแง่ดีอยู่ใช่ก็ถ้าสมมติว่าก็ยังคบกันอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงใช่แต่เป้ก็ได้เลิกกับเขาก็อาจจะมีชีวิตที่เขาอยากจะเป็นเพราะว่าอาจจะคบกับเป้อาจจะแบบเฮ้ยมันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้เงี้ยแต่พอเลิกกันเขาก็มีชีวิตของเขาเราก็มีชีวิตของเรามันก็อาจจะแฮปปี้กันทั้งคู่นี่ไงใช่แล้วที่บอกว่าเรามีเป้าหมายในชีวิตเนาะเป้าหมายของเราคืออะไรเป้าหมายของเป้เหรอเป้อะมีความฝันคือความฝันคือไม่รู้นะว่าคือเป้อยากมีธุรกิจอยากมีธุรกิจอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละคือให้ประสบความสำเร็จให้เขาเรียกว่าอะไรก็ตั้งเป้าหมายสูงอยู่ใช่แต่ว่าต้องสมมุติว่าเป็นตั้งเป้าหมายประมาณ50เนี้ยใช่ไหม50อย่างน้อยเป้ก็พยายามที่จะให้ไปถึง50ให้ได้นั่นแหละมันก็อาจจะสูงสำหรับเราแต่รู้สึกว่ามันทำให้เราพยายามขึ้นมันทำให้เราแบบถีบตัวเองขึ้นจากที่เป็นอยู่ไงอยากเป็น business owner ใช่แต่ตอนเรียนเคยทำธุรกิจแต่ว่าต้องเข้าใจว่าตอนนั้นมีปัญหาเรื่องเงินตอนอยู่ปี5ใช่ตอนนั้นทำผลิตภัณฑ์ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปก๋วยเตี๋ยวแบบไหนน้ำตกปะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำกับที่ทำเองช่วงโควิดใช่แล้วแบบคิดค้นกันเองทำกันเองแล้วกลายเป็นว่าผลตอบรับดีมากขายดีมากแล้วแบบงงมากแต่เป็นคนที่ชอบหาอะไรทำอย่างนี้อยู่แล้วใช่แล้วแบบเฮ้ยขายดีมากแล้วก็เริ่มมีคนติดต่อเริ่มแบบโทรมาจากทางเพจบอกว่าให้บริษัทเนี่ยผลิตให้ได้ไหมแต่ว่าใส่เป็นชื่อของเขาเหมือนว่าใช่ OEM ใช่ให้เราทำ OEM ให้อะไรเงี้ยแต่แบบตอนนั้นเราก็ปี5เนาะถ้าไปกู้ธนาคารเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วมันยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรยังไม่มีประสบการณ์เราไม่รู้ว่าเราจะคุมยังไงเพราะที่ทำกันในบ้านคือแบบ24 ชั่วโมงแบบทำกันอย่างนี้เลยที่แบบโรงงานแบบขนาดย่อมทำอย่างนั้นเลยอบเส้นเองวัตถุดิบทำเองหมดเจียวกระเทียมมึงเจียวเองเพราะว่าไปซื้อมันไม่อร่อยแบบสำเร็จมันไม่อร่อยถ้าเจียวเองมันหอมพริกซื้อเองก็ได้แต่ไม่ซื้อต้องเป็นพริกที่นี่มันจะเผ็ดกว่าแล้วพริกเผาต้องเป็นที่นี่จากใต้อะไรเงี้ยมันจะหอมเวลาผัดใช่เราใส่ใจจนเราใส่ใจและแบบตอนนั้นเนาะมือใหม่ไงเราก็เลย
กลัวขายไม่ได้ตอนแรกเลยตั้งราคาถูกไป แต่ทั้งที่คุณภาพเราอะมันดีกว่าของยี่ห้ออื่น ตอนนั้นตั้งราคาเท่าไหร่ 35 บาท3ห่อร้อย โอ้โหถูกนะเนี่ย ถูกมากใช่ เพราะว่าปกติใช่ไหมก๋วยจั๊บอย่างเงี้ยมันมีแค่เส้นกับผงใช่ไหม35 บาทใช่แต่ของเรามีเส้น มีน้ำปรุงรสมีพริกที่ผัดเอง มีกระเทียมเจียวที่ผัดเอง แล้วก็กากหมูที่ทำเอง กากหมูที่ใช้มือหั่นอย่างเงี้ยจนแบบโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรนะมือด้านอ่ะพี่ใช่กากหมูทำเป็นชิ้นเล็กๆใช่เป็นต้มยำแห้งคือรู้สึกว่าแล้วก็เราก็ได้เรียนรู้แหละว่าถ้าสมมติว่าคุณภาพของเรามันดีพอเราสามารถตั้งราคาได้สูงอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นน่ะกลัวเพราะว่าขายไม่ได้ไงได้ขายถูกมันกลายเป็นว่าเราทำแบบเราเหนื่อยเอง เราไม่เห็นกำไรใช่ใช่ก็เลยได้เรียนรู้ว่าการทำอะไรเงี้ยมันก็เราก็ต้องหวังผลกำไรอะเนาะก็ต้องคิดดีๆต้องวางแผนคำนวณราคาดีๆต่อถุงบ่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วเลิกไปเลยเหรอ ใช่เพราะว่าเนี่ยแหละมันเป็นช่วงรอยต่อที่เราเลิกกับเขา อ๋อ อ๋อ ใช่เลิกกับเขามันใช่ที่เลิกกันเพราะช่วงที่ทำก๋วยเตี๋ยวเราคิดวางแผนเฮ้ยไปกู้ธนาคารนี้ไหมนี่ไม่เลยแต่สำหรับเขาไม่เป็นพาร์ทเนอร์เราอะพี่เข้าใจว่าเขาไม่สนใจเลยเขาไม่ได้แบบมาช่วยคิดเลยไม่เลยใช่นั่นแหละมันก็เลยเป็นช่วงรอยต่อแล้วมันก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรฝึกสอนด้วยแล้วมันไม่มีเวลาหลายๆอย่างแต่ถามว่าตอนนี้ยังมีคนติดต่อทางเพจมาไหมก็มีใช่แต่เราอ่ะไม่มีเวลาทำจริงๆอ่ะอยากกลับอยากรีแบรนด์ใหม่นะเพราะว่าโหสั่งเขาเรียกว่าอะไรนะแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยก็หลายบาทอยู่แต่ว่าก็ต้องหยุดไปตอนนี้แต่ตอนนี้เงินมันเฟ้อแล้วเนี่ยเราก็มีข้ออ้างขึ้นราคาใช่ไหมพี่จะทำโอ้ยแล้วหมูแพงมากแล้วตอนนี้หมูขายอ่ะโอ้โหแพงมากแล้วกากหมูทำเองอ่ะมันไม่คุ้มเลยพี่กากหมูอ่ะพี่ต้องเห็นตอนที่เจียวอ่ะที่กว่าจะได้กากหมูมันทำเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมมันต้องหั่นเป็นลูกเต๋าอ่ะหลายๆลูกทั้งที่แผ่นเขาเรียกอะไรหนังหมูมันใหญ่มากแล้วต้องทำเนี่ย3 กระทะถึงจะได้กับทำด้วยมือใช่แล้วใช่โอเคทำครั้งหนึ่งใช่ไหมคนปุ๊บรอบแรกเสร็จเอาไว้ก่อนแช่น้ำมันไว้จนน้ำมันเย็นแล้วมารอบ2ปุ๊บแช่น้ำมันไว้อีกรอบ3ถึงจะเจียวแล้วมันจะฟูขึ้นมันนานมากกว่าจะได้กากหมูถึงบอกว่ามันไม่คุ้มกับ35 บาทเนี่ยพี่มันเหนื่อยฟรีใช่เพราะเราทำเองเราใส่ใจเองทุกอย่างใช่ลำบากมากขนาดพี่ทำหมูกรอบกินเองที่บ้านทอดครั้งเดียวยังขี้เกียจทำใช่ที่แล้วนี้แบบกระทะใหญ่ๆโอ้โหกล้ามขึ้นนะใช่แบบมันก็ไม่คุ้มจริงๆแหละก็ยอมรับมีแผนจะกลับมาทำอีกไหมมีแผนไหมหรอหลายคนเรียกร้องแต่ว่าก็อยากกลับมาอยู่แต่ว่าอยากให้เขาเรียกว่าอะไรตอนนี้กำลังเก็บเงินลงทุนอยู่แต่ช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรหาธุรกิจอย่างอื่นเสริมไลฟ์ขายเสื้อขายตุ๊กตาทำนั่นทำนี้แบบเสริมด้วยแล้วเราไลฟ์ในไหนอ่ะไลฟ์ใน IG อ๋อใน IG แต่ว่าจริงๆก็ร้านตุ๊กตาก็มีเพจทาง Facebook แล้วก็ใน IG ด้วยใช่ขายตุ๊กตาอัดเสียงอะไรเงี้ยอ๋อตอนนี้เราเป็นครูใช่ไหมใช่ค่ะอ๋อก็คือเป็นครูด้วยแล้วก็ทำพวกนี้ไปด้วยใช่ดูเหนื่อยไหมพี่ดูเหนื่อยนะเหนื่อยแต่ว่าก็ดีที่มีพี่สาวที่ช่วยซัพพอร์ตใช่ถ้าทำคนเดียวก็ค่อนข้างยากใช่แล้วมีเวลาทำอย่างอื่นไหมมีเวลาทำอย่างอื่นไหมหรอต้องไม่มีเวลามาสัมภาษณ์นี่ก็คือถ้าสมมติวันถ้าชวนวันอื่นอะไม่ว่างแต่จะให้เวลาตัวเองวันอาทิตย์คือรีแลกซ์ใช่เพราะรู้สึกว่าทั้งอาทิตย์มันทำงานมันหนักแล้วไงวันที่ไม่อยากทำอะไรเลยอยากไปกินกาแฟอยาก
ชิลๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือรีแลกซ์ ใช่อันนี้คือ อ๋อ relax Thank you so much. Welcome home 76 and Andrew in the master tier. And thank you Scott Dinsmore and Brandon in the night tier.